การแข่งขันสุดยอดเชฟมือหนึ่งกับเมนูสูตรลับที่ทำให้กษัตริย์เกาหลีถึงกับกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่แล้วในท้ายที่สุดใครจะเป็นผู้ชนะสวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง Le Grand Chef เรื่องราวเริ่มต้นที่วูนำจงสถาบันอาหารอันดับหนึ่งของเกาหลีได้มีการแข่งขันทำอาหารด้วยเนื้อปลาปักเป้าระหว่างโอบงจูหลานชายมันชิกเจ้าของสถาบันกับพระเอกซงซานแต่จู่ๆกรรมการก็เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงหลังจากทานเนื้อปลาของพระเอกบงจูจึงเข้ามาต่อว่าที่เขาไม่เอาพิษออกจากปลาให้หมด5 ปีผ่านไปฟูจิวาระได้นำมีดพ่อครัวหลวงกลับมาอย่างประเทศเกาหลีเพื่อจัดการแข่งขันทำอาหารค้นหาผู้ที่เหมาะสมกับมีดเล่มนี้ซึ่งเหตุผลที่มีดมีรูปร่างหน้าตาเช่นนี้เป็นเพราะหลังจากที่พระเจ้าซุนจงสิ้นพ่อครัวหลวงปฏิเสธที่จะทำอาหารให้แก่ผู้ล่าอาณานิคมชาวญี่ปุ่นจึงใช้มีดเล่มนี้ตัดมือตนเองทิ้งหนังตัดฉากมาที่นางเอกจีซูหัวหน้าได้พาเธอมาที่บ้านของพระเอกเพื่อให้ลองชิมฝีมือการทำอาหารของเขาแน่นอนครับว่ามันอร่อยมากหัวหน้าต้องการให้พระเอกเข้าร่วมการแข่งขันทำอาหารซึ่งเขาก็ปฏิเสธเพราะอยากใช้ชีวิตอย่างสงบอยู่ดูแลปู่ที่มีความผิดปกติทางจิตเช้าวันถัดมาพระเอกก็พบนางเอกนอนหลับอยู่ในรถเนื่องจากหัวหน้าสั่งให้เธอพาเขาไปร่วมการแข่งขันให้จงได้แต่พระเอกก็ไม่ยอมกรอกใบสมัครนางเอกจึงตามเกาะติดเขาไม่ยอมปล่อยจากนั้นพระเอกก็ไปขายผักด้วยหน้าตาและความปากหวานจึงขายดิบขายดีถึงขนาดมีลูกค้าประจำคนหนึ่งอยากจะยกลูกสาวให้แต่เขาก็ยังไม่มีโอกาสได้พบเธอแล้วพระเอกก็ได้บังเอิญเจอทกกีเพื่อนเก่าสมัยอยู่วูนำจงที่หันมาเปิดร้านอาหารของตนเองหลังกินข้าวเสร็จชายคนหนึ่งได้เข้ามาขอเหมาผักทั้งคันรถไปส่งที่สถาบันอาหารวูนำจงแล้วหนังก็เล่าย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อ15 ปีก่อนหน้านี้พระเอกได้เข้ามาที่วูนำจงเขามีพรสวรรค์ในการทำอาหารเหนือกว่าทุกคนอย่างเห็นได้ชัดในเรื่องของรสชาติอาหารก็ดีกว่าบงจูหลานชายที่เขาหวังอยากจะให้เป็นผู้สืบทอดขณะที่พระเอกกำลังหวนคิดถึงอดีตบงจูก็เดินเข้ามาชวนให้เขามาเป็นลูกมือในการแข่งขันเพื่อชิงมีดพ่อครัวหลวงแต่พอพระเอกปฏิเสธที่จะช่วยบงจูก็ขุดเรื่องในอดีตมาพูดที่ทุกคนเกือบต้องตายเพราะเขาทำให้พระเอกเปลี่ยนใจตกลงเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อพิสูจน์ว่าตนเองคือเชฟอันดับหนึ่งที่แท้ทรูสำหรับท่านที่ชอบดูหนัง Netflix จะจ่ายแพงทำไมดูกับ Netflix Theater เพียงเดือนละ129 บาทเท่านั้นจากปกติ419 บาทมีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่องแถมยังมีหนังแนวออสจักกิ้งแกลดให้ดูอีกเพียบสามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์มพิเศษเพียงบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนังลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือนสมัครง่ายไม่มีสัญญาผูกมัดเพียงสแกน QR Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วการแข่งขันทำอาหารรอบแรกก็เริ่มต้นขึ้นโดยโจทย์แรกก็คือสัตว์ปีกพระเอกเลือกใช้ไก่ฟ้าในการทำอาหารส่วนบงจูเลือกใช้ไก่บ้านเมื่อคณะกรรมการได้ชิมอาหารของบงจูต่างก็ชื่นชมในรสชาติในขณะเดียวกันกรรมการแสดงท่าทางไม่ต้อนรับพระเอกเพราะทุกคนเกือบต้องตายเพราะปลาปักเป้าที่เขาเคยทำแต่ด้วยฝีมือพระเอกก็สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้โดยง่ายในวันถัดมาก่อนเริ่มการแข่งขันพระเอกสังเกตเห็นว่าบงจูแอบยัดเงินให้แก่พวกคณะกรรมการแล้วการแข่งขันรอบ2ก็เริ่มต้นขึ้นโดยเมนูที่จะต้องทำในรอบนี้ก็คือปลาปักเป้านั่นทำให้พระเอกถึงกับเครียดเพราะบาดแผลในอดีตยังคงตามหลอกหลอนเขามาโดยตลอดแต่พระเอกก็สู้ไม่ยอมถอดใจเพราะเขาคือเชฟมือหนึ่งซึ่งเพื่อนก็บ่นว่าหากคนชิมกินแล้วตายกูจะติดคุกหรือเปล่าวะแน่นอนครับว่าเมนูอาหารของบงจูทำออกมาได้อย่างสวยงามราวกับผลงานศิลปะชั้นเยี่ยมในทางตรงกันข้ามคณะกรรมการทุกคนปฏิเสธที่จะชิมอาหารของพระเอกเพราะต่างก็กลัวตายซึ่งบงจูคือผู้อยู่เบื้องหลังเมนูปลาปักเป้าในรอบนี้แล้วหนังก็เล่าย้อนไปเมื่อ5 ปีก่อน
บงจูถูกคุณปู่ตบหน้าและสั่งให้หลานชายเอาชนะพระเอกให้ได้เพื่อจะได้ขึ้นมาแทนที่เขาอย่างสมภาคภูมิพร้อมกับเฉลยความจริงว่าบงจูคือคนที่แอบเอาพิษปลาปักเป้าใส่ไปในจานอาหารของพระเอกเมื่อกรรมการทุกคนไม่ยอมชิมทางผู้จัดงานก็บอกว่าหากเป็นแบบนี้เราก็ไม่สามารถตัดสินได้ซึ่งกรรมการทุกคนก็ยืนยันเสียงแข็งบอกถ้ากูชิมแล้วตายใครจะรับผิดชอบนางเอกจึงกินให้ทุกคนดูว่าปลอดภัยแต่จู่ๆเธอก็เกิดอาการผิดปกติเพราะมันอร่อยจนหยุดกินไม่ได้ทำให้พระเอกผ่านเข้ารอบนางเอกได้มาถ่ายทำรายการอาหารที่วูนำจงทำให้บังเอิญเห็นชายคนหนึ่งที่มีท่าทางแปลกๆในรอบต่อมาโจทย์ระบุให้ใช้เนื้อวัวเพราะในสมัยโซชอนพ่อครัวหลวงมักจะนำมาทำเป็นอาหารผลการแข่งขันในรอบนี้ทำให้เหลือผู้เข้ารอบเพียง10 คนสุดท้ายซึ่งคนที่ได้คะแนนสูงสุดในเวลานี้ก็คือพระเอกทำให้บงจูไม่พอใจมากเพราะมันมีผลกระทบทำให้หุ้นส่วนทางธุรกิจปฏิเสธเรื่องการขยายสาขาจนกว่าเขาจะเป็นผู้ชนะในรอบถัดไปโจทย์ระบุให้ใช้ถ่านไม้ในการทำอาหารพระเอกจึงมาหาทกกีเพราะเขารู้ว่าใครคือมือเผาถ่านที่ดีที่สุดทกกีได้มาขอคำแนะนำจากคุณฮันที่เป็นนักโทษแต่เขาก็ปฏิเสธที่จะช่วยในขณะเดียวกันบงจูก็ได้มาที่คุกขนอาหารมาเลี้ยงนักโทษเพราะหวังอยากได้ถ่านจากคุณฮันเช่นกันแต่ด้วยนิสัยกวนตีนพูดไม่เข้าหูคุณฮันก็เลยอัดแม่งซะเลยทำให้เขาต้องถูกขังเดี่ยวแล้วพระเอกก็บังเอิญพบแม่ของคุณฮันทำให้ได้รู้ว่าสมัยยังเด็กเขาสูญเสียพ่อด้วยความที่ฐานะยากจนแม่คุณฮันจึงแต่งงานไปอยู่กับสามีใหม่ซึ่งเขามักจะทุบตีคุณฮันโดยผู้เป็นแม่ไม่สามารถช่วยอะไรได้ทำได้เพียงแค่แอบเก็บหัวมันไว้ให้ลูกชายกินในวันหนึ่งแม่ได้ทิ้งเขาไปส่วนคุณฮันก็ขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่บนเขาเป็นคนเผาถ่านเมื่อคุณฮันได้ข่าวของแม่เขาก็รีบมาหาโดยหวังจะอวดแม่ว่าตอนนี้เขาคือมือหนึ่งเรื่องเผาถ่านแต่ก็เห็นแม่ถูกสามีใหม่รังแกคุณฮันเหลือทนจึงได้ใช้ถ่านเสียบมันจนเสียชีวิตแล้วพระเอกก็ทำมันเผาส่งไปให้คุณฮันกินในคุกทำให้เขาหวนคิดถึงเรื่องราวสมัยเด็กคุณฮันจึงได้วาดแผนที่ให้พระเอกไปตัดต้นไม้ต้นหนึ่งที่จะสามารถเปลี่ยนเป็นถ่านที่ดีที่สุดการเผาถ่านจึงได้เริ่มขึ้นในขณะที่พระเอกและนางเอกออกไปซื้อของบงจูได้ส่งคนเข้ามาทำร้ายทกกีเพื่อแย่งชิงเอาถ่านไปส่วนที่เหลือก็ถูกทำลายทิ้งทั้งหมดเมื่อถึงวันแข่งขันด้วยถ่านอันยอดเยี่ยมทำให้คณะกรรมการต่างชื่นชมในความหอมของเนื้อทกกีทนไม่ไหวจึงเข้ามาเอาเรื่องแต่ก็เปล่าประโยชน์เพราะไม่มีหลักฐานจะเอาผิดมันส่งผลให้ตอนนี้คะแนนของบงจูขึ้นนำพระเอกการแข่งขันรอบถัดไปคือทักษะการแล่เนื้อวัวสำหรับบงจูที่มีฐานะทางการเงินเป็นเรื่องง่ายที่จะหาซื้อวัวชั้นดีทางด้านพระเอกตะเวนไปทั่วแต่ก็ไม่พบสิ่งที่ต้องการเพราะวัวที่ดีไร้ที่ติจริงๆอยู่ในบ้านเขานั่นเองเมื่อทกกีเห็นก็บอกว่าทำไมไม่ใช้วัวตัวนี้ล่ะทำให้พระเอกรู้สึกลำบากใจเพราะมันคือวัวเพื่อนยากที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็กพระเอกหวนคิดถึงสิ่งที่อาจารย์เคยสอนว่าการจะเป็นเชฟมือหนึ่งได้ต้องไม่เอาใจไปผูกติดกับส่วนผสมที่สำคัญในรอบนี้เขาจะแพ้อีกไม่ได้เป็นอันขาดซึ่งพระเอกได้ให้สัญญากับวัวเพื่อนยากว่าจะไม่ยอมให้มันต้องตายเปล่าแล้วการแข่งขันทักษะการแล่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยจะมีผู้เข้ารอบสุดท้ายเพียงแค่2 คนเท่านั้นซึ่งบงจูกับพระเอกก็ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศแต่ตอนนี้บงจูมีคะแนนนำห่างมากจนเกินไปหนทางเดียวที่พระเอกจะสามารถชนะได้ก็คือบงจูจะต้องได้คะแนนเป็น0ในรอบนี้จะเรียกว่าหมดหวังก็ได้เพราะไม่มีทางที่คนระดับบงจูจะไม่ได้คะแนนขณะที่มันกำลังเลิงล่ากับชัยชนะที่อยู่ตรงหน้ากรรมการคนหนึ่งก็ตรวจพบเลือดซึมในเนื้อวัว
ส่งผลให้ในรอบนี้บงจูไม่ได้รับคะแนนผู้เชี่ยวชาญบอกว่าวัวเป็นสัตว์อ่อนไหวเมื่อเกิดความเครียดจะทำให้เกิดเลือดซึมออกมาไม่หยุดทางด้านนางเอกได้ทำการสัมภาษณ์ฟูจิวาระเกี่ยวกับเรื่องพ่อครัวหลวงทำให้ได้รู้ว่าเขาถูกลูกศิษย์คนหนึ่งวางยาพิษจนเสียชีวิตนางเอกจึงได้แอบเข้าไปที่วูนำจงและได้พบผู้ชายตอนต้นเรื่องที่มีพฤติกรรมแปลกๆเธอได้ถามเขาถึงเรื่องการเสียชีวิตของพ่อครัวหลวงทำให้ได้รู้ความจริงว่าคนที่ลงมือฆ่าพ่อครัวหลวงก็คือปู่ของพระเอกซึ่งบงจูก็บังเอิญผ่านมาได้ยินเข้าพอดีในวันแข่งขันรอบสุดท้ายพิธีกรได้เล่าเรื่องในอดีตหลังจากพระเจ้าซุนจงสูญสิ้นอาณาจักรว่าพ่อครัวหลวงได้ปรุงซุปเนื้อวัวถวายและเมื่อพระองค์ได้ชิมก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เพราะฉะนั้นโจทย์ในรอบตัดสินนี้ก็คือซุปหลวงสูตรลับซึ่งบงจูปฏิเสธที่จะไม่เข้าร่วมการแข่งขันเนื่องจากปู่ของพระเอกเป็นคนวางยาพิษฆ่าพ่อครัวหลวงสักพักบงจูก็แกล้งหมดสติหลังจากวันนั้นเขาก็หมกตัวอยู่แต่ในห้องครัวเพื่อคิดค้นสูตรปรุงน้ำซุปโดยได้เอาชุดของคุณปู่มาใส่จนได้บังเอิญพบสูตรลับซ่อนอยู่ในเสื้อแล้วหนังก็เล่าย้อนไปถึงตอนที่พระเจ้าซุนจงสิ้นนายพลญี่ปุ่นปู่ของฟูจิวาระต้องการชิมซุปสูตรพิเศษที่ทำให้กษัตริย์ถึงกับหลั่งน้ำตาแต่พ่อครัวหลวงก็ปฏิเสธไม่ยอมทำให้ทรงฮุนปู่ของพระเอกจึงได้เป็นคนทำน้ำซุปให้ท่านนายพลซึ่งพอได้ชิมเขาก็รู้ทันทีว่ามันไม่ใช่นายพลจึงส่งทหารมาจับกุมตัวพ่อครัวหลวงหวังบังคับให้เขาทำน้ำซุปสูตรลับให้พ่อครัวหลวงจึงตัดมือตนเองทิ้งเพราะไม่ต้องการรับใช้พวกญี่ปุ่นเขาขอร้องให้ทรงหุ่นทำเหล้าพิษให้กินจะได้ตามไปรับใช้เจ้านายบนสวรรค์เมื่อนายพลญี่ปุ่นรู้เข้าก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทางด้านคุณปู่ก็บ่นกับพระเอกว่าอยากกินเนื้อซี่โครงแต่เมื่อพระเอกทำให้กินปู่ก็งอแงบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่แล้วคุณปู่ก็เสียชีวิตในขณะที่พระเอกกำลังเสียใจเขาก็คิดขึ้นมาได้ว่าซี่โครงที่คุณปู่หมายถึงความจริงมันคือหัวเผือกแล้วการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศก็ได้เริ่มต้นขึ้นบงจูได้ปรุงซุปตามตำราที่ได้จากเสื้อส่วนพระเอกนั้นเลือกทำซุปบ้านๆจนกรรมการผู้ตัดสินถึงกับดูถูกว่ามันกระจอกไปหรือเปล่ามีเพียงฟูจิวาระคนเดียวที่ซดจนหมดชามแล้วเขาก็บอกว่ารู้แล้วทำไมพระเจ้าซุนจงถึงหลั่งน้ำตาเพราะสิ่งที่พ่อครัวหลวงปรุงคือจิตวิญญาณของประเทศเกาหลีอันประกอบด้วยเนื้อวัวที่ถือเป็นรากฐานประชาธิปไตยหัวเผือกคือตัวแทนของประเทศที่เป็นเอกราชไม่ยอมก้มหัวให้ต่างชาติและน้ำมันพริกเผาเผ็ดร้อนเปรียบเสมือนจิตวิญญาณของผู้คนส่วนซุปของบงจูนั้นอร่อยมากก็จริงแต่รสชาติมันเหมือนซุปประจำตระกูลของเขาเป็นซุปที่มีรากเหง้าของญี่ปุ่นและเกาหลีผสมกันอยู่เพราะสูตรนี้มันชิกปู่ของบงจูได้รับมาจากท่านนายพลญี่ปุ่นในที่สุดพระเอกก็เป็นผู้ชนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้วูนำจงต้องปิดตัวลงแล้วหนังก็จบลงที่พระเอกได้แวะมาส่งผักที่ร้านของลูกค้าจนได้พบกับลูกสาวเธอนั่นก็คือนางเอกแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับสุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามทั้ง YouTube และแฟนเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับแล้วถ้าคุณอยากดู Netflix ราคาถูกแบบคุ้มๆก็สแกน QR Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ